นวัดเปิดภาพล่าสุดหลังสู้สายพันธุ์ดุส่งสัญญาณดีเริ่มมาหลายคนแห่ให้กำลังใจพิธีกรชื่อดังนวัด อิศร ไกรศิลป์หลังตรวจพบเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าก็ได้รับการรักษาตัวทันทีล่าสุดนวัดได้อัปเดตอาการป่วยผ่านอินสตาแกรมเป็นคลิปที่เจ้าตัวไปยืนสูดอากาศในตอนเช้าที่ระเบียงห้องพักพร้อมข้อความว่า Good Morning Thailand with COVID-19 ส่งสัญญาณว่าอาการดีขึ้นสามารถลุกขึ้นมาเคลื่อนไหวได้บ้างท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก